ถึงเธออยากรู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไรก็ฉันก็เลยกดเบอร์โทรไปแต่ไม่ตั้งใจเท่านั้นแค่รู้ว่าคนที่เธอปล่อยออกไปสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใครฉันรอฉันพร้อมจะไปจะฝนโปรยลงมาฉันนั้นคืนนี้มันหนาวและแบบนี้ตอนเข้านอนปังผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่จะมาเธอก็มาแบบนี้ทั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้นคิดว่าจะรู้ว่าคนที่สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใครฉันรอพร้อมจะไปรู้ถึงเราจะลาเธอนั้นมีเขาใช่ไหมเวลาคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอเองฉันก็จริงใจฉันไม่มีใครได้คืนจะฟ้องปล่อยลงมาส่งเสียงให้ตูนหน่อยนะครับผมอย่างนี้ถึงนั้นโอ้โอ้รู้ว่าคนที่เธอนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใครฉันรอพร้อมจะไปแต่ฉันก็รู้จริงว่าข้างเธอนั้นมีเขาใช่ไหมและคนนั้น